ได้ฟังธรรมเทศนากล่าวถึงเรื่องการศึกษาเราเรียนของพระเนรไว้ก่อนนี่เป็นเวลาล่วงเลยมานานแล้วธรรมดาปกติก็ต้องเดือน6ข้างแรมวิสาขะแล้วก็ต้องมีการเรียนนักธรรมกันอันนี้ก็ล่วงเลยมาถึงขนาดนี้เพราะมันไม่พร้อมกันพวกที่บวชใหม่ก็มีที่ยังไม่ทันบวชก็ยังมียังไม่ทันมาก็มีมันจึงไม่ได้เปิดโรงเรียนกันการบวชเข้ามาแล้วจำเป็นจะต้องศึกษาเล่าเรียนไม่ใช่แค่บวชเข้ามาเฉยๆให้รู้ธรรมวินัยรู้ข้อวัดปฏิบัติรู้ธรรมรู้วินัยคือว่ารู้ธรรมนั้นหมายความว่าคือรู้ข้อบัญญัติที่พระองค์เทศนาไว้หัวข้อธรรมต่างๆแต่ไม่ได้ปรับอาบัติท่านบอกว่าให้กระทำอย่างนั้นอย่างนั้นประพฤติอย่างนั้นนั่นเรียกว่าธรรมคือเป็นข้อบัญญัติและมีข้อกฎเกณฑ์ส่วนพระวินัยนั้นต้องมีข้อกฎเกณฑ์จำกัดได้แก่สิกขาบทเท่านั้นเกี่ยวกับกฎหมายพระก็ว่าได้ถ้าไม่รู้เรื่องเหล่านี้แล้วจะปฏิบัติยังไงมันต้องรู้ซะก่อนสิรู้ปริยัติซะก่อนปริยัติปฏิบัติปฏิเวทมันเป็นคู่กันไปปริยัติคือการศึกษาแล้วเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าเราต้องฟังต้องเรียนต้องฟังต้องเรียนคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ใช่พุทธภูมิไม่ใช่พุทธเราเป็นสาวกะคือผู้ศึกคือผู้ฟังถ้าหากว่าไม่ศึกษาบวชเข้ามาแล้วไม่ศึกษาเราเรียนก็ไม่รู้เรื่องจะไปประพฤติปฏิบัติยังไงผิดถูกปฏิบัติผิดถูกไปไม่รู้เรื่องการปฏิบัติผิดถูกนั้นเป็นเหตุให้หมู่เพื่อนรังเกียจเข้าหมู่ยากอยู่เข้าหมู่ยากจะเห็นพระบางท่านบางองค์ที่ไม่ศึกษาเราเรียนไม่รู้จักธรรมวินัยประพฤติตามครูบาอาจารย์ที่ทำสอนได้ความรู้เท่าใดก็เอาเท่านั้นแหละสอนไม่มีความรู้กว้างขวางจะอยู่โดดเดี่ยวคนเดียวเข้าหมู่เข้าเพื่อนไม่ได้ถ้าเข้าหาหมู่หาเพื่อนไถ่ถามก็จะเก้อเขินสู้อยู่คนเดียวจะดีกว่าการประพฤติปฏิบัติก็เลี้ยวแหลกไม่ทราบอะไรต่ออะไรนั่นแหละที่ไม่ได้ศึกษาเราเรียนการศึกษาเราเรียนต้องมีความอาถรรพ์กล้าหาญในตัวเข้าสังคมใดหมู่ใดคณะใดสามารถอาถรรพ์ได้ทั้งนั้นสามารถพูดได้สามารถกระทำได้อันนี้อำนาจประโยชน์ของการปฏิยัติเหตุนั้นเนี่ยว่าคันบวชมาแล้วจัดพรรษา3 เดือนก็เอาเถอะต้องเรียนเบื้องต้นนักธรรมตรีธรรมโทธรรมเอกเรียนเป็นลำดับโดยลำดับอันนี้หรือแม้แต่พระขาวไม่ได้บวชก็มีจิตศึกษาเราเรียนเหมือนกันเรียกว่าเรียนนะว่าเรียกว่าเรียนนวากะ
นวากาที่เรียนที่บวชใหม่เรียกว่าเรียนนวากาพระขาเรียกว่าศึกษาเรียกว่าศึกษาเรียนศึกษาเทียบเท่ากับทำตรีเรียนได้กับโททำเอกเหมือนกันเทียบเท่ากันนะมันตรีทำโททำเอกเมื่อเรียนแล้วก็จะต้องสอบเหมือนกันมีการสอบเหมือนกันกับข้างกันเองเห็นอาการบวชเข้ามาแล้วต้องทำกิจธุระของพระของเณรผู้บวชเข้ามาคือการศึกษาเราเรียนนี่แหละเพื่อเป็นที่พึ่งของฆราวาสชาวบ้านมีการศึกษาเราเรียนอะไรหรอกเขาเมาการหาอยู่หากินพระเรานี่แหละมีหน้าที่จะต้องศึกษาเราเรียนและปฏิบัติให้เป็นไปตามเราศึกษาเราเรียนนั้นแล้วจะได้แนะนำพร่ำสอนญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาเข้ามาหามาอบรมทุกคนต้องมีความรู้ต้องมีวิชาอบรมเขาชาวบ้านก็สนับสนุนด้วยปัจจัยธาตุทั้งสี่มีจีวรเป็นต้นเราไม่ได้มีการหาอยู่หากินอะไรมากมายนะนอกจากบิณฑบาตสนุกเรียนสนุกศึกษาเราเรียนต้องเรียนให้รู้ให้เข้าใจพุทธศาสนานี้จะมั่นคงถาวรต่อไปก็เพราะมีทางอุบาสกอุบาสิกาสนับสนุนภายนอกถ้าภิกษุสามเณรต้องเป็นผู้ศึกษาเรียนอยู่ภายในสนับสนุนซึ่งกันและกันศาสนายิ่งถาวรต่อมาได้คิดดูปุปาบุรุษของเราแต่ก่อนท่านเรียนมาอย่างนี้แหละและท่านบำรุงมาอย่างนี้แหละยังได้สืบเนื่องมาถึงเรื่องเราทุกวันถึงเราทุกวันอย่างนี้เราจะไม่ศึกษาเราเรียนจะไม่สนับสนุนซึ่งกันและกันไม่ได้เหตุแห่งการเรียนยังเป็นการจำเป็นที่สุดที่บวชเข้ามาพุทธศาสนาแล้วจำเป็นจะต้องเรียนปริยัติต้องเรียนแล้วก็ไปหาปฏิบัติถ้าไม่เรียนไม่เข้าใจพูดไม่ได้พูดอะไรก็ไม่ถูกไม่เรียนแล้วจึงไปหาปฏิเวทคือความรู้แจ้งในธรรมนั้นๆถึงรู้แจ้งแล้วก็ตามเถอะถ้าหามีหลักปริยัติเขาพูดไปถูกเหมือนกันปริยัติเป็นหลักสำคัญเบื้องต้นเราจดจำปริยัติได้แล้วเอาสัญญาความจำปริยัตินั่นแหละไปฝึกฝนอบรมตามปริยัตินั่นแหละจึงจะถูกหนทางถ้าหากว่าไม่ได้ปริยัติอบรมก็ผิดถูกถึงปฏิเวทแล้วก็ตามเถอะถ้าไม่มีปริยัติเป็นเครื่องวัดก็สงสัยมาแล้วสักทีนี่ลังเลสงสัยนั่นแหละเราไม่ใช่พุทธเราเป็นสาวกเราต้องฟังคำสอนพระเจ้าและปฏิบัติตามคำสอนพระเจ้าจึงจะหายสงสัยปฏิบัติเช่นว่าเรา
ไหว้พระสวดมนต์นี่แหละอิติปิโสภควาหังสัมมาสัมพุทโธอันนี้เป็นต้นถ้าหากเราไม่รู้จักความหมายเราไม่เรียนเราไม่ได้ศึกษาก็ว่าไปเหมือนกับนกกับหนูเหมือนกับแรงกับการว่าไปตามกันเพราะว่าก็ว่าไปตามตอนไม่รู้เรื่องถ้าหากว่ารู้คำหมายจิตใจมันว่าพระขวานว่าพระภูมิภาคพระภูมิภาคคืออะไรเป็นผู้เผยแพร่ผู้มีส่วนคือได้ส่วนที่เป็นพระพุทธเจ้าอย่างพระพุทธเจ้าเป็นมาแล้วแต่คนเก่าเรียกว่ามีส่วนอาหังสัมมาสัมพุทโธเป็นผู้ไกลจากกิเลสคือไกลจากอะไรกิเลสมีความโลภความโกรธเป็นหลงความหลงเป็นต้นเราทราบซึ่งเข้าถึงจิตถึงใจเราระลึกถึงอย่างนี้ไปตามบทแล้วมันทราบซึ่งถึงจิตถึงใจจิตใจก็ปลอดโปร่งคือมันปราศจากกิเลสก็ปลอดโปร่งอันนั้นเนี่ยปริยัติจะเป็นประโยชน์อย่างนี้แหละถ้าหากปลอดโปร่งเช่นนั้นแล้วคราวนี้มาเทียบดูว่าพุทโธแปลว่าคนฝึกก็แปลว่าผู้รู้อะไรเรารู้ธรรมะคำสอนพระพุทธเจ้ารู้เองเห็นเองขึ้นมาในใจเรียกว่าพุทโธพุทโธคือผู้ตื่นผู้เบิกบานความเบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสของเราในการที่รู้จักธรรมะปลอดโปร่งอันนั้นเรียกว่าพุทโธรู้ขึ้นมาอย่างนี้แหละปริยัติหากว่าไม่รู้อย่างนั้นแหละไม่รู้ตามคำอธิบายนี่ก็ตามเถิดหากว่าไปเกิดความรู้เป็นเฉพาะตนเองรู้ขึ้นตนเองนะเรียกว่าพุทโธแล้วนะปลอดโปร่งขึ้นมาโดยตนเองนี่จะเรียกอะไรเนาะในคำสอนพระเจ้าเรียกอะไรเนาะเราจะอาจจะสงสัยขึ้นมาก็ได้ถ้าเมื่อเราไปรู้ธรรมว่าพุทโธแปลว่าผู้เบิกบานเป็นผู้ตื่นแล้วก็จะเข้าใจว่าถูกทำคำสอนพระเจ้าอย่างนี้เป็นต้นที่เรียกว่าเรียนมันมีประโยชน์ทุกสิ่งทุกอย่างต้องอาศัยปริยัติคืออะไรคือบัญญัติมันคือปริยัติหมายความว่าทำคำสอนพระเจ้านั้นเป็นบทบาทบาลีที่อธิบายเป็นบทบาทนั้นเรียกว่าปริยัติปฏิบัติคือเราทำตามท่านว่างั้นแล้วทำตามนั้นเรียกว่าปฏิบัติทำถูกต้องแล้วต้องบรรลุคือว่าปลอดโปร่งรู้ขึ้นโดยตนเองอันนั้นเรียกว่าพุทโธเรียกว่าปฏิเวทศาสนาทั้งสามอย่างนี้ต้องมีเป็นคู่กันไปขาดอันใดหนึ่งขาดไม่ได้มันเป็นผลต่อเนื่องกันไปปริยัติเป็นพื้นฐานเหมือนกับตัวของเราเมื่อเราปฏิบัติธรรมะทิ้งพื้นฐานที่ตัวของเราไม่ได้ตัวของเราเป็นบ่อเกิดของธรรมะทั้งปวงหมดถ้าหากไม่มีตัวของเราแล้วไม่มีอันพิจารณาธรรมถ้ามีอยู่ในตัวของเราครบหมดทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวนี้แต่เราไม่พิจารณานะสิมันจึงไม่รู้จักธรรมแต่พิจารณาแต่อื่นโน่นนอกจากตัวของเราเลยหาธรรมเขานี่ห
านอกจากตัวมันก็ไม่เห็นนะสินะตัวของเราดีเสียก่อนนี้ก็มีสิ่งทั้งหลายทั้งนี้ก็มีมนุษย์ของเราถ้าหามีตัวซะแล้วจะเกิดขึ้นมาได้ยังไงคนอื่นจะเกิดให้สิ่งอื่นจะเกิดขึ้นมาได้ไงบ้านช่องเรือนชานสถานที่ทุกสิ่งทุกประการไร่นาตาโถมันเกิดจากตัวของเราทั้งนั้นตัวของเรามีแล้วยังเคยมีของขนาดให้จับหลักตรงนี้แหละให้ได้เสียก่อนปักหลักตรงนี้ให้มันมั่นคือตัวของเรานี่แหละคนคว้าหาจริงเลยพวกมดอย่าไปทิ้งเราไปงมได้ของภายนอกไปหาได้ของภายนอกค้นคว้าได้ของภายนอกลืมตัวของเราเลยไม่เจอของดีในตัวของเราจริงทั้งปวงหมดต้องมีหลักทุกสิ่งทุกประการทำสิ่งใดไม่มีหลักไม่ได้แม้แต่ทำมาค้าขายก็ต้องยึดหลักมั่นในมั่นในสิ่งใดสิ่งก่อนจึงค่อยจะมาหากินเจริญรุ่งเรืองธรรมะเราปฏิบัติธรรมะก็เป็นเดียวกันต้องตัวของเราเป็นหลักเขาปลูกเขาฝังรากมาต้นไม้ก็ต้องปลูกลงให้แน่นให้ก่อนให้มีหลักฐานมั่นคงลงไปให้ก่อนปลูกต้นไม้ก็ให้รากยั่งลงไปดินให้ก่อนมันแก่ขึ้นมายังค่อยเกิดผลรากยังไม่ถึงดินอยากกินผลแล้วมันก็แย่แล้วที่แบบนั้นไปหาที่ไหนมันได้กินสมาธิมันแน่วแน่สมาธิยังเป็นไม่เป็นภาวนาไม่เป็นสมาธิอยากจะให้เกิดผลแล้วจะเกิดได้ที่ไหนหลักคือตัวของเราถ้าหากยังไม่เห็นตัวของเราตัวของเรานั้นหมายความว่าคือใจอันนี้ยังไม่ใช่ตัวแท้เป็นเปลือกมันหรอกตัวที่ตัวตนคนเรามันที่นั่งอยู่นี่เนี่ยเป็นตัวเปลือกมันหรอกแต่ก็ต้องอาศัยนี่แหละถ้ามาอาศัยนี่ก็ไม่เห็นตัวแก่นแท้นั้นตัวใจคือแก่นแท้คือใจใจมีแล้วมันมีเองกับของวันนี้ถ้าใจไม่มีมันก็ตายคนตายใจมีเรียกว่าคนตายใจมีได้จนค่อยยืนเดินนั่งนอนไปมาได้นั่นแหละตัวใจตัวนั้นเป็นของเราอาศัยร่างกายอันนี้เป็นเครื่องอยู่จึงจำเป็นต้องพิจารณาร่างกายนี่แหละให้มันอยู่กับร่างกายนี้ซะก่อนเมื่อพิจารณาเฉพาะร่างกายนี้พิจารณาผมขนในผนังในกระดูกให้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาหรือเห็นเป็นทุกสิ่งทุกส่วนล้วนแล้วแต่ทุกข์ทั้งนั้นอย่างละไว้ผ้าสำหรับผู้หูหลักพระองค์เทศนาด้วยส่วนมากชาติปิทุกขาจราปิกามนรามปิสังโสกาปิเดวทุกขโทนะทุกขายาสาปิทุกขาชาติชราปัญญาที่มรณะโสกาปิเทวทุกขโทนะล้วนแล้วแต่เป็นทุกข์ทั้งนั้นพระองค์เทศนาด้วยส่วนมากทีเดียวถ้าไม่เทศจากนี้หรอกเทศขันธ์ห้าก็เทศอันนี้แหละรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเอาอันนี้แหละกระทุกในขันธ์ห้าไม่ใช่ทุกอื่นอันเดียวขันธ์เดียวนี่แหละแต่พูดคนละแง่กันชาติชรามาที่พยาธิมรณะโสกาปิเทวทุกขโทมรณะทุกปายาตล้วนแต่ทุกข์แต่ก็พูดถึงเรื่องขันธ์ห้าแล้วก็ทุกข์รวมขันธ์ห้าเนี่ยไม่ต้องอื่นไกล
เราพิจารณาเฉพาะอันนี้แหละให้เห็นเฉพาะอันนี้แหละเมื่อเห็นโทษเห็นทุกข์ในตัวเราแล้วมันหาจะเห็นมันเห็นจิตเดียวกันใครเป็นคนเห็นโทษใครเป็นคนเห็นทุกข์ใครเป็นคนเกิดแก่เจ็บตายใครเป็นขันธ์ห้าเห็นอาการนี้เพราะความยึดถือว่าตัวของเรามันยังค่อยเป็นทุกข์เพราะยึดถือขันธ์ห้าในตัวของเรายังค่อยเป็นทุกข์ไอ้จับตัวที่มันยึดนั่นเลยคราวนี้เห็นจิตแล้วคราวนี้ยึดกายนี่ให้เป็นหลักซะก่อนแล้วมันยังค่อยเห็นใจจึงว่าให้พิจารณาเฉพาะกายนี่แหละพิจารณาเฉพาะเรื่องทุกข์ทำไมยังต้องให้พิจารณาเรื่องทุกข์แล้วปรารถนาทำความสุขปรารถนาที่ได้พ้นจากทุกข์ตัวทำไมยิ่งมาให้พิจารณาทุกข์บางคนจะเข้าใจอย่างนั้นความเข้าใจผิดของเราต่างหากความเข้าใจผิดของเราเข้าใจว่าสุขต่างหากแต่แท้ที่จริงความจริงแล้วมันเป็นทุกข์มันทุกข์ทั้งก้อนเลยพระองค์เทศนาตามเป็นจริงไม่ใช่เอาของไม่จริงมาเทศแต่มันทุกข์ทั้งก้อนนี่แหละโดยเฉพาะขันธ์ห้าให้เข้าใจอย่างนี้อย่าไปเข้าใจว่าเราปรารถนาที่จะทำความพ้นทุกข์ปรารถนาให้เป็นสุขทำไมมาสอนให้เป็นทุกข์ให้พิจารณาถึงเรื่องทุกข์ให้เข้าใจอย่างนั้นไม่ถูกความเป็นจริงนั้นต้องพิจารณาถึงเรื่องทุกข์ถ้าพิจารณาเรื่องทุกข์เห็นทุกข์แล้วอย่างอาตมาพระพูดมาเบื้องต้นใครเป็นคนเห็นทุกข์ใครเป็นคนรู้ทุกข์ตัวจิตต่างหากตัวจิตไปเห็นทุกข์มันเบื่อหน่ายในทุกข์มันสละปล่อยวางในทุกข์มันเลยไปทุกข์ขันทุกข์มันเลยอยู่ต่างหากใจมันเป็นหนึ่งอยู่ต่างหากใจเป็นหนึ่งแล้วไม่มีทุกข์ใจมันเป็นหนึ่งเรียกว่าใจคันเป็นหนึ่งแล้วเรียกว่าใจอันไม่เป็นหนึ่งแล้วยังเขาเรียกว่าจิตมันไม่เป็นหนึ่งมันสองไม่สามไม่สี่มันก็ชอบทุกข์เลยสิมันไปยึดนั่นตัวนี้อะไรต่างๆสารพัดทุกอย่างมันยังเคยเป็นทุกข์ถ้าใจเป็นหนึ่งแล้วมันเป็นทุกข์หนึ่งมันจะมีอะไรเป็นมันจะมีอะไรก็เกี่ยวอีกมันก็ไม่ได้ใจนั่นสินั่นน่ะที่จะพ้นจากทุกข์ได้ไปถึงใจแล้วพ้นจากทุกข์ได้แล้วครับความสงบสุขความสงบคือมันสงบจากอารมณ์มันจะเข้าถึงใจความสุขเสมอด้วยความสงบไม่มีท่านว่าเนี่ยมันไม่สงบมันยังคอยเป็นทุกข์คือมันเป็นจิตมันไม่สงบมันเป็นจิตมันเปลี่ยนกันไปมันไม่สงบแล้วกลายเป็นจิตก็เลยเป็นทุกข์มันสงบกลายเป็นจิตเป็นใจก็เลยไม่เป็นทุกข์เพราะนั้นน่ะมันเปลี่ยนกันทั้งนั้นแหละต้องพิจารณาอย่างอธิบายมานี่แหละที่ให้พิจารณาถึงเรื่องหลักให้เป็นหลักฐานไว้ซะก่อนให้มันแน่วแน่เป็นเต็มที่ซะก่อนอย่าไปค้นหามันเลยมันค้นเองมันออกอันเดียวนี่แหละพูดแต่ไหนมากันเดียวนี่แหละพระพุทธเจ้าเทศนาอันเดียวนี่แหละอาตมาเทศมาแต่บวชมาแต่เทศอันเดียวนี่แหละไม่ใช่เทศอื่นไกลคืออันเดียวนั่นแหละคือเทศถึงใจนั่นเองมันมีทุกคนในใจแต่ไม่หาตัวใจของตนให้เข้าถึงใจเท่านั้นงมตั้งแต่งมงายตั้งแต่เรื่องจิต
มันก็เลยพาเราเป็นทุกข์เดือดร้อนอยู่วุ่นวายอยู่นั่นนี่ตัวใจเท่านั้นมันไม่มีอะไรเป็นเครื่องไม่มีอะไรเป็นเครื่องกองเกี่ยวมันปลอดโปร่งทะลุปลอดโปร่งหมดทุกสิ่งทุกอย่างอธิบายกันนี้แหละอันนี้เอาพากันค้นหายใจลองดูอธิบายให้ฟังแล้วค้นหาลองดูตรงไหนเป็นใจมันจิตยังไม่ต้องค้นหามันก็เห็นนั่นแหละมันยุ่งวุ่นวายทุกสิ่งสารพัดที่มันส่งสายนั้นตัวจิตมันเห็นนั่นแหละตัวใจแท้นั่นคืออะไรมันอยู่ตรงไหนกันท่านพูดเนี่ยพูดทุกคนน่ะใครก็มีใจทุกคนน่ะพูดถึงเรื่องใจว่าอยู่ตรงไหนพูดเข้ามาชี้ว่าท่ามกลางเนี่ยหน้าอกนี่แหละนี่แหละหัวใจหมายความถึงว่าหัวใจคือหมายความถึงหัตถยวัตถุมันเรียกว่าหัวใจนั่นเรียกว่าหัวใจแต่แท้จริงไม่ใช่อันนั้นสมัยใหม่เขาเรียกว่าสมองเป็นหัวใจเป็นใจคือผู้คิดนั่นก็ไม่ใช่อีกเหมือนกันถ้าหากว่าสมองหากว่าตายลองดูแต่คราวนี้สมองไม่ได้ไปกับคนตายด้วยหรอคนตายก็เกิดในที่ต่างๆเลยแต่สมองไม่ได้ไปด้วยนั่นยังว่าไม่ใช่มันเสียใจใจไม่ได้อยู่ที่สมองหรอกแต่เป็นสำนักงานสำหรับคิดนึกปรุงแต่งภาษาเรียกว่าความคิดภาษาเป็นเครื่องส่งให้คิดให้นึกปรุงแต่งตัวผู้คิดผู้นึกมันต่างหากผู้ปรุงผู้แต่งมันต่างหากใจแท้นั่นไอ้จิตแท้นั่นอยู่ไหนก็ได้อยู่ข้างล่างข้างบนอยู่ปลายมือปลายเท้าได้ทั้งหมดแม้จะอยู่ต้นไม้ภูเขานู่นก็ได้อยู่นอกกายของเราได้หมดถ้าเอาใจไปไว้ตรงนั้นเนาะถ้าคิดถึงโน่นเนี่ยมันน่ะโยนอ่ะเช่นเห็นลูกเห็นหลานเห็นสัตว์สารสิ่งต่างๆมันเจ็บมันปวดเอาตายกูตายเหรออันที่จริงไม่ใช่กูตายอันตัวมันเจ็บต่างหากตัวนอกมันเจ็บต่างหากเอาใจไปไว้นั่นเลยตายกูตายเหรอหาว่าเราตายความคิดความนึกสงสัยไปในสิ่งต่างๆปรุงแต่งจึงว่าเอาไปไว้ไหนมันก็อยู่หรอกผู้หัดทำสมาธิภาวนาจริงๆแล้วลองเอาไปไว้ที่มือลองดูมันอยู่ปลายมือคุณเอาไว้ปลายเท้ามันอยู่ปลายเท้าไว้ปลายผมก็อยู่ปลายผมเอาไว้ท่ามกลางหน้าอกมันก็อยู่ท่ามกลางหน้าอกเนี่ยใจหมายความเป็นของกลางไม่มีอดีตไม่มีอนาคตลงปัจจุบันเลยลองดูลองคิดดูอดีตเขาออกไปเจ๊อนาคตก็ออกเจ๊อดีตที่ลงแล้วไม่ต้องคำนึงถึงมันนะอนาคตที่ยังไม่ถึงก็ไม่ต้องคำนึงถึงมันละไม่ได้มีอะไรแล้วฝ่ามีมันเป็นกลางอยู่ของงานของว่างเปล่านั่นสินั่นแหละตัวใจคือมันเฉยๆแต่ความเฉยๆรู้จักความเฉยๆไม่ใช่ไม่เป็นกลางแล้วไม่มีความเฉยๆอันนั้นเรียกว่าของกลางเฉยๆของกลางไม่ใช่เรียกใจใจของกลางมันต้องมีเฉยๆรู้จักว่าเฉยๆความเฉยๆนี่คล้ายๆอย่างกับว่าผู้ฝึกหัดอัปปนาสมาธิแล้วคล้ายๆกับอัปปนาสมาธิแต่อัปปนาสมาธิไปอีกอย่าง
อันนี้มันไม่ถึงอัปปนาสมาธิอยากจะให้เป็นกลางมันเลยก็วางเฉยๆมันก็อยู่ได้ส่วนอัปปนาสมาธิหัดจิตละเอียดลงไปจนหายเงียบไม่มีสิ่งอื่นมีแต่จิตอันเดียวอันนั้นเรียกว่าอัปปนาสมาธินี่แหละหาตัวนี้แหละมันเห็นขั้นหาตัวนี้เห็นแล้วค่ะมิงเราอยากจะทำให้เป็นใจเมื่อไรก็ทำได้มันเดือดร้อนวุ่นวายมันคิดสงสัยระพัดทุกอย่างอันนั้นเรียกว่าเป็นจิตเราไม่ทำแล้วเราไม่เอาเราจิตละกันเราปล่อยวางหมดเอาเข้ามาถึงใจกันมารวมเป็นใจมันก็สบายให้หาตรงนี้แหละหาตัวใจไม่ต้องมาหาที่อื่นหรอกมีทุกคนมีแล้วทุกคนทั้งนั้นแหละเราเกิดมาตั้งแต่เกิดคุณน่ะใจตัวนี้มีมาแต่เกิดแต่หากไม่เห็นใจมีแต่จิตใช้เราไปนั่นแหละรอบด้านทุกทิศทุกทางใช้ให้โกรธให้หลงใช้ให้มัวเมาประมาทเพลิดเพลินรูปหลงสารพัดทุกสิ่งทุกอย่างแม้ที่สุดจะร้องไห้ร้องโห่กับมันก็ใจเรามันนั่นตัวใจมันใช่เราเข้าถึงจิตแล้วไหนนี้ความพลังหายหมดนั่นจึงว่าเราใช้เราจิตใช่เราไม่ใช่เราใช้จิตถ้าเราใช้จิตอาการนี้เข้าถึงใจแล้วกันมันจะคิดจะนึกสงสัยต่างๆจะรู้เข้ารู้ตัวมันไม่ได้มัวเมาลุกหลงไม่ยินดียินร้ายไม่มีความโลภความโกรธความหลงหมดทุกสิ่งทุกอย่างมีความรู้เท่าใช้มันเลยค่ะใช่มันแล้วก็เข้ามาหาใจให้อยู่ที่ใจเวลาอยู่ให้อยู่ที่ใจเวลาใช้มันไปใช้แล้วให้เข้ามาอยู่ที่ใจใช้ไม่อยู่มันก็กลายเป็นจิตมันไม่ถึงใจมันที่เข้าถึงใจเนี่ยมันมีประโยชน์อย่างนี้แหละใช้มันไปทุกสิ่งทุกอย่างมันคิดมันนึกมันสมมติการปรุงมาแต่งทางงานของวัดที่เรามีอาชีพในโลกนี้ใช้ไปเถอะจะใช้มาแล้วไม่อยู่ให้รู้จักความหมายให้อยากขอบเขตของจิตเป็นอย่างนี้ของใจเป็นอย่างนั้นให้เข้าใจอย่างนี้พอทำสมาธิภาวนาต่อไป